หรือว่าอะไรปะปล่อยใช่ไหม ใช่ เอาไง ยังมันอาจจะมารอให้มันแบบคึกคักก่อน เดี๋ยวแค่5 ทุ่มเองแบบนี้แค่5 ทุ่ม แบบ หมายถึงฝนตกอย่างเงี้ยถึง5 ทุ่ม